ไอทีปัจจุบันสวัสดีครับคลิปนี้มาชมเครื่องฟอกอากาศเครื่องล่าสุดที่ผมเลือกนะครับจากยี่ห้อชาร์ปนะเป็นสินค้าไทยนะครับผมเลือกยี่ห้อนี้ด้วยเหตุผล7ข้อนะครับ7ข้อชัดๆที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างโดดเด่นก็กะว่าจะเอามาแนะนำด้วยวิธีใช้งานง่ายมากนะครับหลายๆท่านก็เห็นโปรโมชั่นแล้วจุดแรกที่ผมเลือกยี่ห้อนี้เนี่ยข้อที่1เลยนะครับก็คือเป็นสินค้าราคาถูกนะโปรโมชั่นเยอะมากลดแล้วเหลืออยู่ 1,850 เองนะครับถือว่าถูกกว่าท้องตลาดนะถูกกว่ายี่ห้อจีนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สมาร์ทไม่สามารถเปิดด้วย Wi-Fi แต่ก็เพียงพอที่จะทำหน้าที่เครื่องฟอกอากาศได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมเอาเปิดในห้องนอนแล้วก็เปิดไอออนอะไรพวกเนี้ยรู้สึกดีมากอากาศสดชื่นนะครับก็แนะนำเลยนะครับข้อที่1เนี่ยเป็นเรื่องของโปรโมชั่นและราคานะแล้วข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของสินค้าไทยประกันไทยตัวนี้จะมีภาษาไทยอยู่นะครับสังเกตตรงนี้เขาก็เป็นสินค้าไทยที่ผลิตในเมืองไทยนะครับเครื่องฟอกอากาศชาร์ปพลาสมาคัสเตอร์เป็นรุ่น FP-J30TA-A นะครับตามนี้นะสามารถใช้งานกับห้อง23ตารางเมตรก็คือประมาณ5 คูณ 4 เมตรหรือ5 คูณ 5ก็ได้นะครับประมาณนี้กำลังไฟ50 วัตต์ผลิตที่บางปะกงเองนะครับฉะเชิงเทรานะสินค้าไทยถือว่าประกันไทยอยู่แล้วนะครับส่วนข้อที่3อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมากก็คือเรื่องไอออนตัวนี้เขามีฟังก์ชันไอออนด้วยนะไอออนก็คือประจุลบเขาเรียกว่าแอนไอออนนะครับสามารถที่จะจับกับฝุ่นจับกับเชื้อโรคแล้วทำให้เชื้อโรคแห้งกรอบตายนะครับไอออนจะจับกับฝุ่นในอากาศทำให้ฝุ่นตกเร็วขึ้นอากาศสะอาดได้เร็วขึ้นถ้าเกิดว่าฝุ่นไม่เยอะอากาศสะอาดแน่นอนถ้าเปิดไอออนไปด้วยเนี่ยแป๊บเดียวก็สะอาดอากาศจะสดชื่นด้วยคุณเปิดในห้องแอร์จะรู้สึกว่าแอร์สดชื่นกว่าปกตินะครับนี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะส่วนข้อ4นะครับสินค้าไทยไส้กรองหาง่ายคุณลองค้นหาเลยรุ่นนี้ไส้กรองราคาหลักร้อย200-300 บาทเองนะครับนี่คือจุดเด่นของยี่ห้อนี้เลยนะไส้กรองจะเป็นไส้กรองที่ทำมาแล้วทำมาขายเหมาะกับรุ่นนี้มากๆคนใช้เยอะมากแล้วใช้สินค้าในตลาดเป็นสินค้าตลาดดีกว่าอะไหล่หาง่ายไส้กรองหาง่ายวิธีก็ศึกษาง่ายนะครับแล้วก็ส่วนข้อ5นะครับข้อ5จะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาด้านหลังของเครื่องนี้จะมีตะแกรงกรองฝุ่นใหญ่อยู่ผมก็ใช้วิธีทำความสะอาดตะแกรงกรองฝุ่นใหญ่บ่อยๆฝุ่นใหญ่ก็อยู่ข้างนอกนะครับเราล้างเอาไปล้างน้ำเราก็ยังสามารถใช้ไส้กรองได้ต่อนะครับไส้กรองก็จะเต็มยากขึ้นเนื่องจากว่ามีตะแกรงใหญ่นี่แหละผมค่อนข้างชอบส่วนใหญ่หลายยี่ห้อเนี่ยฝุ่นชิ้นใหญ่ๆจะเข้าไปอุดที่ไส้กรองทำให้ไส้กรองเต็มเร็วต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยคิดมาได้ดีมากสำหรับเรื่องไส้กรองนะครับการดูแลการทำสะอาดเนี่ยพวกนี้โอเคมากข้อ6นะครับวิธีใช้งานง่ายรวดเร็วการกดเนี่ยกดที่ปุ่มด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดตอนแกะกล่องนะครับแล้วก็ข้อ7เป็นเรื่องของวัสดุดีมากวัสดุได้มาตรฐานสายไฟเส้นใหญ่ปลั๊กขากลมแน่นนะครับแล้วก็ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นชาร์ปรุ่น FP-J30TA-A เป็นสีฟ้าไอออนจะออกมาด้านบนนะครับเหมาะกับห้องขนาด23ตารางเมตรรุ่นนี้เขาบอกว่า High Density 7000 น่าจะเป็นจำนวนไอออนต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับด้านล่างตรงนี้จะเขียนว่า Dual Action นะครับก็คือการกรองฝุ่นด้วยเทคโนโลยี Plasma Cluster นะครับกำจัดไวรัสแบคทีเรียอื่นๆรวมถึงเชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่างจะมีไส้กรอง HEPA เอาไว้กรองซึ่งกรองได้ละเอียดมากๆด้วยการทำงาน2ฟังก์ชันถือว่าโดดเด่นมากเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาดักจับไว้โดยไส้กรองนะครับก็คือโพลีนก็คือพวกมลภาวะต่างๆฝุ่นละอองนะครับแล้วก็อะเลอร์เจนเข้าใจว่าตรงนี้เป็นฝุ่นต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับตามนี้เลยนะจากสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มีเรื่องไวรัสด้วยแอร์โบนโมก็คือฝุ่นละอองที่มากับอากาศต่างๆตามนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะรวมถึงฝุ่นละอองที่มีโอกาสเข้ามาฝุ่นพวกควันบุหรี่ควันไฟควันจากการทำอาหารไอร้อนต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่เขาดักจับได้ผมก็เลยเชื่อมั่นและผมใช้มา2เครื่องแล้วนะผมก็ไม่จำเป็นจะต้องสมาร์ทหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรเราเปิดใช้งานแค่นี้เพียงพอเอาไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ผมมั่นใจนะลักษณะการใช้งานของเขาก็ตามนี้การใช้งานค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
สายไฟที่ให้มาก็ถือว่ายาวใช้ได้ครับยาว1.50 เมตรตรงนี้เป็นปลั๊กขากลมมก.ไทย2ขานะครับก็ถือว่าดูแน่นแข็งแรงดีตัวนี้ก็ถอดง่ายครับมีเงี้ยงตรงนี้มาให้ด้วยนะครับถือว่าโอเคได้มาตรฐานเยี่ยมเลยผมค่อนข้างชอบกับขาใหญ่แบบนี้ตัวเครื่องก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ครับผมใช้อยู่แล้วจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นปุ่มไม่ใช่เรียงแบบนี้นะปุ่มนี้เป็นปุ่มล่าสุดนะครับของผมเป็นรุ่นที่ซื้อมาแล้วนานแล้วด้านหลังนะครับก็จะมีตาข่ายอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้จะเป็นตาข่ายกรองฝุ่นหยาบฝุ่นที่ปลิวมาจากเตียงนอนอะไรประมาณนี้ก็จะมากรองอยู่ตรงนี้ฝุ่นเสื้อผ้าจะดักตรงนี้ครับตรงนี้ดักไว้หมดเลยเราก็ถอนตรงเนี้ยไปล้างน้ำเปิดน้ำใส่เลยเปิดย้อนกลับจากข้างในออกมาข้างนอกนะล้างแล้วก็เป่าฝุ่นก็เอากลับมาใส่เหมือนเดิมเราสามารถเซฟไส้กรองด้านในได้ค่อนข้างเยอะนะครับบริเวณด้านข้างของเครื่องก็จะเป็นข้อมูลของเขาเป็น Customer Care Center มีเบอร์โทรด้วยนะครับตามนี้สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้แล้วก็จะเป็นข้อมูลครับชาร์ปประเทศไทยถือว่าเป็นยี่ห้อขายดีเลยครับรุ่นนี้คู่มือจะเป็นภาษาไทยนะครับอ่านง่ายทำความเข้าใจง่ายแต่ก็ไม่ต้องดูหรอกก็ตามที่ผมอธิบายไปนะครับข้อมูลอื่นๆวันที่ผลิตเดือน9 2568เพิ่งผลิตเองนะครับขายดีมากๆเป็นรุ่นที่น่าใช้ครับดูเหมือนว่าตรงนี้ก็มีข้อมูลมอก.แล้วก็มี QR code ลองสแกนดูนะครับก็วิธีใช้งานก็เปิดออกมาแบบนี้เลยจะเห็นพลาสติกอยู่คุณต้องแกะพลาสติกของไส้กรองนี้ออกก่อนนะแล้วก็เอากลับมาใส่นะครับเป็นไส้กรองมาตรฐานเวลาผมซื้อมาเปลี่ยนผมก็ซื้อแบบนี้เลยเหมือนเป๊ะนะครับมาใส่ไส้กรองที่เขาวางขายออนไลน์เนี่ยราคา 200-300 เองเปลี่ยนได้ง่ายเปลี่ยนบ่อยๆได้เลยรู้สึกว่าค้ำๆขึ้นมาฝุ่นเยอะๆก็เปลี่ยนได้เลยครับถือว่าคุ้มครับรุ่นนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนน่าจะใช้เป็นหมดนะครับก็แค่เอาไส้กรองมาเปลี่ยนนั่นเองนะครับส่วนปุ่มก็ถือว่าควบคุมง่ายครับลมขึ้นมาตรงนี้เอามือแหย่ไปไม่ได้นะแหย่ไปก็ไม่ถึงนะครับพัดลมอยู่ด้านในตัวนี้คือปลอดภัยดีผ้าวางทับได้นะครับทุกอย่างวางทับได้เป็นที่วางของชั่วคราวก็ได้มันสมมาตรดีไม่ล้มง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั้งเวลาตัวนี้เป็นโหมดตัวนี้เป็นไอออนชาวเวอร์ก็คือเร่งประจุในช่วงแรกนะครับให้ประจุออกเยอะๆนะชั่วโมงนึงเขาก็จะตัดนะครับตัวนี้เป็นปุ่มเปิดนี่เลยง่ายมากๆมีสัญลักษณ์ไอออนนะครับคิดว่ากดไปก็ใช้เป็นเองแหละนะครับการประกอบไส้กรองก็แกะพลาสติกออกวางไปหั่นด้านที่เป็นตัวดึงออกมาตัวนี้เขาทำมาให้ดึงง่ายนะครับแค่นั้นเองจากนั้นก็เอาตัวที่เป็นกรองฝุ่นใหญ่ตัวนี้เป็นตาข่ายเล็กๆเล็กมากแต่เขาดักฝุ่นได้ดีนะครับตัวนี้ไม่ขาดง่ายนะล้างน้ำได้เยี่ยมเลยผมชอบยี่ห้อนี้ก็ตรงนี้แหละนะครับเอากลับมาวางพอวางเสร็จแล้วก็กดลงด้านล่างนิดนึงนะครับให้เขาลงล็อกนะด้านล่างลงล็อกปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปนะครับนี่ผมมือเดียวนะเนี่ยแค่นี้เองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่กรองฝุ่นด้านนอกฝุ่นใหญ่มาจับอยู่ตรงนี้แป๊บเดียว 3-4 เดือนก็เต็มนะครับด้านนอกนะเอาไปล้างแล้วก็ใช้งานไส้กรองด้านในต่อนะครับยืดอายุได้ดีการทำงานก็มีเท่านี้เสียบไฟครับพอเสียบไฟพร้อมใช้งานเปิดแค่นี้เลยนี่คือเปิดแล้วนะนี่คือลมแรงนะครับไม่ใช่โหมดนอนตรงนี้เป็นโหมดแรงสุดนะครับตัวนี้เป็นโหมดเงียบโหมดนอนหลับเบาๆห้องนอนผมว่ามันเบาไปปกติอยู่ในห้องนอนผมจะเปิดเบอร์2นี่คือเบอร์2น่าจะเท่ากันกับรุ่นที่ผมใช้อยู่นะถือว่าไม่ดังนะครับลมขนาดนี้ทำให้เราหลับสบายมีเสียงนิดหน่อยทำให้เราไม่ได้ยินเสียงข้างนอกผมชอบรุ่นนี้ก็ประมาณนี้แหละเบอร์2นะครับกำลังพอดีเหมือนเราเปิดพัดลมอะครับเสียงจะสบายหูนะครับแล้วก็เบอร์3เท่านี้เลยถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเปิดไอออนชาวเวอร์ปกติเวลาเข้ามาในห้องนอนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเร่งนะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้เขาก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินฟ้าน้ำเงินจะเป็นการเร่งไอออนตอนนี้ไอออนจะออกมาก็ปรับโหมดก็ได้เป่าแรงสุดไอออนออกมาด้วยนะครับประมาณนี้นะครับตอนนี้ไอออนก็เร่งออกมาเพื่อที่จะให้ไอออนเต็มห้อง1 ชั่วโมงเขาก็จะตัดตามรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นแรกที่ผมใช้อยู่นะถ้าเกิดต้องการจะปิดไอออนก็กดค้างไว้3 วิเขาก็จะตัดไอออนนะครับส่วนโหมดก็ประมาณนี้
ถ้าจะตั้งเวลากด4ชั่วโมง8ชั่วโมงตั้งเวลาปิดได้ประมาณนี้นะครับการรีเซ็ตก็สามารถที่จะกดค้าง3วิเพื่อที่จะรีเซ็ตถ้าเกิดเขาขึ้นตรงนี้แสดงว่าลมออกน้อยเป็นการบอกว่าต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ Ion Shower รุ่นแรกของผมที่ผมใช้อยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเปิด Ion Shower ไว้แล้วเราปิดครั้งหน้ามาเราเปิดใช้งาน Ion Shower ก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เหมือนเขาจำการตั้งค่าเก่าเอาไว้นะครับก็เหมือนกันโหมดปกติของผมเนี่ยผมจะปิดแล้วพอมาเปิดปุ๊บเขาก็จำค่าเก่าผมก็เปิดเบอร์2แบบเนี้ยทิ้งเอาไว้เลยนะครับ Ion Shower ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละจริงๆไม่แน่ใจว่าควรจะเปิดแค่ไหนแต่ผมเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเพราะว่าแอร์มันก็ทำงานไปพร้อมๆกันนะครับการทำงานก็มีเท่านี้โดยรวมดีมากผมจะเปิดสุดนะเพื่อที่จะดูว่าเขากินไฟแค่ไหนนี่คือเปิดพัดลมเบอร์3และแรงสุดเท่าที่เครื่องนี้ทำได้มาดูตัวนี้เป็นกำลังไฟเขากินไฟ42วัตต์นะครับ42วัตต์กับกำลังไฟสูงสุดนะผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดนอนหลับโหมดสลีปกินไฟประมาณ11วัตต์ถือว่ากินไฟต่ำมากเลยนะคราวนี้เป็นโหมด2ที่ผมชอบใช้กินไฟประมาณ25วัตต์นี่คือผมเปิดไว้ทั้งคืน25วัตต์ทั้งคืนยาวๆในห้องแอร์นะครับก็ถือว่าโอเคมากกับยี่ห้อนี้ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องฟอกอากาศที่สุดคุ้มใช้งานได้ดีที่ไม่ต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะก็ชาร์ปพลาสมาคัสเตอร์รุ่นนี้ใช้งานได้ดีครับยืนยันผมยืนยันว่าผมใช้นี่เป็นเครื่องที่3แล้วนะครับจริงๆผมใช้หลายยี่ห้อนะที่เคยรีวิวไปแต่ตัวที่รู้สึกชอบในแบบความคุ้มค่าก็เป็นชาร์ปพลาสมาคัสเตอร์รุ่นนี้เลยครับสำหรับผมเนี่ยมีเครื่องนี้พอดีนะครับสามารถที่จะวัด PM 2.5 Real Time นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ค่า PM 2.5 เป็นสีเหลืองขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะเปิดเครื่องฟอกอากาศเพื่อที่จะให้มีไอออนลบแล้วก็กรองอากาศในทันทีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลางวันที่เปิดรับอากาศภายนอกแล้วก็มีช่วงทำอาหารก็จะ PM 2.5 พุ่งหน่อยนะครับสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนนะครับจากเมื่อสักครู่ PM เยอะกว่านี้ตอนนี้ PM เหลืออยู่ที่9นะครับผมเปิดให้พ่นไอออนมาสักครู่นะครับชาร์ปพลาสมาคัสเตอร์พ่นไอออนมาประมาณ10นาทีตอนนี้ PM 2.5 เหลืออยู่9เท่านั้นเองเหลือ8ด้วยนะครับลดลงเร็วมากเลยนะสามารถที่จะกำจัดกลิ่นบุหรี่ได้ค่อนข้างดีนะครับรุ่นนี้รู้สึกว่าออกแบบมาพร้อมแอนไอออนเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยครับผ่านมาอีก2นาทีลดลงมาเหลืออยู่ที่7นะครับสามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูโปรโมชั่นได้รอราคาลดก่อนราคาลดต่ำสุดที่ผมเจอก็คือ 1,850 บาทนะครับรอดูโปรโมชั่นก่อนค่อยกดสั่งซื้อนะครับ